เก๋าสายบัวนะครับเบิ้ลครับรูนี้มีเบิ้ลโอ้ขึ้นมาแล้วครับปลายังอยู่โอ้ยสวัสดียามเช้าคุณผู้ชมทุกท่านนะครับน้ำขึ้นเต็มเลยครับวันนี้มีเพื่อนๆมาตกก่อนแล้วพอสมควรนะครับบรรยากาศดีเหมาะแก่การตกปลามากๆเดี๋ยววันนี้จะเป็นการตกปลาเก๋าเช่นเคยนะครับเดี๋ยวไปดูว่าวันนี้จะมีผลงานให้เพื่อนๆได้รับชมกันเช่นเคยหรือเปล่าไปกันเลยครับโอเคพร้อมแล้วครับหาหย่อนรูปลาเก๋ากันไปน้ำขึ้นเยอะหน้าตกปลาหมึกเยอะอยู่แล้วโดนแล้วกินตั้งแต่เมื่อไรโอ้โหเป้าหมายเรานะเองเก๋าสายบัวนะครับนึกว่าจะไม่เจอซะแล้วตรงไหนตะกี้ตรงนู้นเอากินแล้วมาแล้วครับตัวที่สอง
อ้เบิ้ลครับรูนี้มีเบิ้ลจุดติดกันนะครับยังอยู่แล้วเอายังไงอ่ะ อยู่แล้วเอาตัวยังไงโถมาแล้วนี่โอ้ขึ้นมาแล้วครับถอดใจไปแล้วนะตะกี้น่ะนึกว่าจะติดหินซะแล้วจุดเดิมไปก่อนนะครับเผื่อมีเพื่อนนะอยู่แล้วมีตัวจริงด้วยติดอีกแล้วปลายังอยู่โอ้ยเหมือนกันเลยเหมือนตัวตะกี้เลยเบิ้ล2อีกแล้วนะครับหลุมนี้
อ้ทำไมติดเลยล่ะโอ้หลุดแล้วเอาเลยเอาอยู่โอ้โหปลานี่มันตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอโอ้โหเต็มมือเลยตัวอย่างใหญ่ไปครับทุกคนแล้วก็เนื่องด้วยวันนี้เป็นวันพ่อแห่งชาตินะครับน้ำหมูก็เลยมีไอเดียว่าปลาที่ตกได้วันนี้น้ำหมูจะปล่อยเขากลับให้หมดเลยนะครับไป4 ตัวปล่อยให้หมดเลยครับมองเห็นไหมมองไม่ค่อยชัดโอเคมองเห็นชัดไหมครับเตรียมตัวปล่อยครับผมไปวันหลังค่อยมาตกใหม่ เตรียมตัวปล่อยแล้วนะเดี๋ยววันหลังค่อยมาตกใหม่ไปเลยเอามึนงงมันงงทางโน้นน้ำไปยังเมาอยู่นะครับไปแล้วตั้งลำได้แล้วไป